ถ้าไม่หวานน้อยก็ช้อนหนึ่งถ้าปกติก็2 ช้อนที่รัฐบาลบอกว่าเฮ้ยเขาอยากจะเริ่มปรับ ให้มันเป็นปริมาณ50หมายความว่าหวานปกติจะเป็นช้อนเดียวแล้วก็ลดลงปริมาณแล้วแต่ลูกค้าสั่ง So we're gonna have a bit of fun today. I'm going to go to a real life Thai milk tea stall or a Thai tea stall on the side of the road, and we're going to order and see exactly how much sugar would normally going in there versus what I really want. These flies everywhere. It feels like Australia. Anyway, let's go. So this is the place that we're ordering from. You can see Carnation. So there's Fontaine Cafe, Chao Samlan. So Samlan is like feeling really good. You call like a cruise boat in รือSamlan. So this is Cafe Chao Samlan with แม่ค้าน้อยที่ไก่ทาอยู่โอเคสวัสดีครับนี่อันนี้เป็นแม่ค้านะครับนี่ต้องขอบคุณมากพอดีกำลังจะปิดร้านพอดีแต่สุดท้ายทีนี้เอาชาเย็นแบบหวานปกตินะครับแล้วช่วยบอกเลยเวลาชงชาว่ามันกำลังจะใส่อะไรบ้างอันนี้ชาไทยเป็นชาไทยตามมือเป็นอย่างนี้อันนี้เป็นตามมือก็เป็นที่เป็นสีส้มอะครับที่เราจะเห็นก็ที่เห็นในห้างดีครับเราก็จะใส่ปริมาณจะใส่เข้าไปประมาณเท่าไหร่ครับถ้าเป็นชานี่ก็ประมาณช้อนหนึ่งเพราะว่ามันเข้มข้นก็จะต้องใส่น้ำร้อนแล้วก็ใส่น้ำเข้าไปมันจะร้อนเดือดอันนี้เป็นชาดำอันนี้เป็นชาดำถ้าเป็นชาไทยมันก็จะใส่ปริมาณเพิ่มไปอีกเอาเป็นชาไทยเลยครับอันนี้คือชาดำนะคือช้อนเดียวถ้าเป็นชาปกติมันก็จะเปลือกของไม่เป็นไรเดี๋ยวได้อันนี้ถ้าทำตอนเช้าจะใส่ประมาณ5 ช้อนถ้าอันนี้คือเราพูดก็พอแล้วเนาะปิดร้านเกรงใจไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจ่ายให้ใส่ก็ได้2 ช้อนก็ได้เราจะเข้มข้นแล้วก็ใส่น้ำปกติมันไอ้นี่แหละแต่น้ำเหมือนแสดงว่าซ้ายมือเป็นชาไทยธรรมดาใช่แล้วขวามือเป็นชาดำใช่ก็จะแช่ประมาณ2-3 นาทีถ้าน้ำมันร้อนมันก็จะออกครับไปเจอเป็นอย่างเงี้ยเอาอย่างเงี้ยถ้าที่ใส่นมครับนี่ที่ต่างชาติเขาว่าจะงงนิดหนึ่งใส่นมก็มีนมหลายแบบใช่มันจะมีนมข้นนมสดข้นสดอันนี้สดครับอันนี้เป็นนมสดแต่ไม่ได้เป็นนมจืดใช่ไหมครับจืดไม่แต่มันไม่ได้เป็นนมโคใช่ไหมครับไม่อันนี้ชานมข้นอันนี้นมข้นถ้าเราจะใส่แล้วถ้าอยากจะมีแบบนมธรรมดาด้วยมันจะต้องใส่ยังไงนมสดก็เหมือนนมโคนมสดเอาไว้ที่เทแล้วถ้าอยากสั่งแบบนมจีไม่ได้อยากจะกินนมคาร์เนชั่นเขาต้องสั่งยังไงไม่มีไม่มีที่นี่ไม่มีครับถ้าไม่มีคือนมสดมันก็มันคล้ายๆกันนี่แหละครับเอานมจืดนมสดกับนมข้นเหมือนกันแต่ถ้าเป็นชาดำหวานน้อยเอาไม่หวานเลยครับไม่หวานเลยเราก็ไม่ต้องใส่อะไรไม่ต้องใส่น้ำตาลมันก็จะประมาณนี้ดีครับประมาณนี้นะนี่ชาดำอันนี้เป็นชาดำซึ่งถ้าคนไทยจะสั่งแบบนี้เขาจะสั่งเป็นชาดำเย็นถ้าไม่บอกว่าไม่หวานถ้าเป็นหวานปกติถ้าหวานปกติใส่ช้อน1 2 ช้อนน้ำตาลกี่ช้อนนะนี่ถ้าไม่หวานน้อยก็ช้อนหนึ่งถ้าปกติก็2 ช้อนที่รัฐบาลบอกว่าเฮ้ยเขาอยากจะเริ่มปรับให้มันเป็นปริมาณ50หมายความว่าหวานปกติจะเป็นช้อนเดียวแล้วก็ลดลงปริมาณแล้วแต่ลูกค้าสั่งแล้วก็ลดลงต้องเป็นถ้าเป็นชาดำชาเย็นชาเย็นใส่นมหวานน้อยหวานน้อยถ้าน้ำแข็งเราจะต้องใส่มากกระจืดเราก็ใส่น้อยหวานน้อยก็เป็นเน้นนมเบาแต่ของเรานะแล้วก็ต้องครีม
อ๋ออันนี้เป็นครีมอีก ใส่หรือไม่ใส่ก็แล้วแต่เรา แต่ปกติก็จะใส่ ใช่ า มันก็จะเป็นสีที่ก็จะสวย ครับก็เอาไม่หวานเลยเนาะ อันนี้ก็คือชาดำคือไม่ต้องใส่อะไรเลย ไม่ต้องใส่อะไรเพราะนี่จะ อันนี้ ดื่ คื ม อ จริง นม ครับของนม มันก็จะเป็นอีกสีหนึ่ง ก็เป็นสีส้ม ใช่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  แบบข้น ใช่ใช่ ๆลองดู ลองดูนะ หวานปกตินะ เดี๋ยวจะเอาให้ยาย โอเค อันนี้ก็นี่เราจะใส่ ครับ เห็นไหมสีมันก็จะเห็นป่ะมันก็จะเข้ม โอ้ดูแต่มันหอมมากเลยอะ ก็ใช่มันจะเป็นสีมันไม่เหมือนกัน ถ้าใส่ ครับ แล้วก็จะเป็นอย่างนี้นมหวานน้อย นมหวานน้อยมันจะใส่แค่ไหนนะ ใส่ เอาหวานปกตินะ หวานปกติอ่ะก็ประมาณนี้ โอ้แสดงว่ามีน้ำตาล2 ช้อนใหญ่ ช้อนเดียวใส่ไม่เต็มช้อน ถ้าหวานเต็มก็ใส่แค่นี้ ๆครับ แล้วก็มีนมข้นอีก เนี่ยนมข้นนมสดเราประมาณนี้ ก็น้ำตาลก็เยอะนะ แล้วแต่คน ลูกค้าไม่ได้เป็นเบา บาง หวาน คนบางคนเขาก็ชอบกินหวานขาดหวานเขาก็จะขอหวานหน่อย แล้วมีคนขอหวานเพิ่มไหม ใช่เพิ่มหวานหน่อยนี่ อืม เพราะว่าเราใส่น้ำแข็งมันก็จะละลายมัน ก็ ก็ เพิ่มหวานไปเลย มันก็จะละลายน้ำแข็ง อยากจะให้มัน นี่เป็นนี้ หวานจนหมดแก้ว ไม่ใช่แบบโอ้โหใส่เยอะแล้วก็ขาดทุน แล้วก็ใส่แก้วเล็กประมาณนี้ ครับ แล้วก็ใส่ประมาณนี้น้ำแข็งนี่ก็ประมาณนี้ อันนี้ประมาณ22 ออนซ์ 22 ออน ตักน้ำแข็งเขาเปลี่ยนทุกวันใช่ไหมครับเขาต้องส่งมาทุกวัน ใช่เขาต้องเปิด แล้วกระถางหนึ่งแบบนี้เขาจะคิดประมาณเท่าไหร่น้ำแข็ง ซองนึง60 บาท 10 บาท อันนี้คือชาดำเห็นไหม ชาดำนี่เป็นชาที่ชอบ ซึ่งคนไทยสั่งชาดำเย็นก็จะเป็นอย่างนี้ ใช่ มันก็จะสีดำมันก็จะด พอดีเมื่อวานก่อนก็ไป Amazon สั่งชาดำเย็น เราไม่ได้เป็นชาไทยเขาบอกว่าพี่ถ้าอยากจะได้ชาดำเย็นแบบไทย ต้องสั่ง ร้าน ชานมไม่ใส่นม ประมาณนั้น งง ประมาณนั้นเพราะว่าอันนี้เราก็เรา อ่า ใส่งั้นก็นี่คือร้านปกติ ครับ ร้านธรรมดาเขาประมาณนี้ อืม อันนี้คือใส่นม ครับ ใส่นมก็จะเป็นสี เทเข้าไป ก็จะแตกต่างกัน แล้วก็ราดอีก ใช่แล้วแต่คนอันนี้มันไม่หวานมันจืดมันจืด แต่นี่เป็นหวานน้อยใช่ไหมครับ หวานน้อยหวานมาก ต้องหวานน้อยก็ยังหวานเนาะ ลองชิมไหมคะ ไม่กินน้ำตาลแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวจะ อัน ยก นี้นี่ อันนี้ชิมเลยนี่ไม่ใส่กินได้กินแน่นอน ใส่นิดเดียว ได้ครับ ใส่นิด ลอง เดี ดู ยวอันนี้จะจืด จืดอร่อย รสชาติมัน อร่อย จืด อร่อย จืดจะหอมชา อันนี้นิดหน่อย ดีครับ นิดหน่อย ใส่ถุงได้ไหมครับใส่ โอเค นิดหน่อยลอง โอ้ ชิมนิดหน่อย กินน้ำตาลไม่ได้พี่กำลังลดหุ่นอยู่อ้วนเป็นหมู ขอบคุณมากที่ชื่ออะไรครับ น้อยชื่อน้อย เป็นแม่ค้าน้อย ถ้าอยากจะมาสั่งชาที่นี่นะครับ อยู่ซอยเท่าไหร่นะสุขุมวิท 65 ครับ อยู่สุขุมวิทซอย 65 มาสั่งได้เลยครับ กับแม่ค้าพี่น้อยขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ